สนับสนุนโดยยาเม็ดลดกรดอะโมจิน OTC Tab ขนาดบรรจุแผง4 เม็ดมีจำหน่ายที่ 7-Eleven เท่านั้น Facebook เพจทีลมฟ้าอากาศรายงานว่าด่วนเตือนวันนี้13พฤษภาคมประเทศไทยจะมีพายุฝนฟ้าคะนองฝนตกหนักมากลมกระโชกแรงกระจายหลายพื้นที่ในภาคเหนือภาคกลางภาคตะวันออกภาคใต้และภาคอีสานด้านตะวันตกส่วนใหญ่จะเริ่มหลังจากเที่ยงวันนี้ขอให้ระมัดระวังอันตรายจากลมกระโชกแรงเอาไว้ด้วยช่วงเวลา 12 นาฬิกาถึง 14 นาฬิกาเน้นภาคเหนือตอนบนด้านตะวันตกภาคอีสานตอนล่างด้านตะวันตกภาคกลางด้านตะวันตกรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้โดยเฉพาะด้านตะวันตกภาพ2ช่วงเวลา 14 ถึง 16 นาฬิกาเน้นภาคเหนือด้านตะวันตกภาคอีสานตอนล่างด้านตะวันตกภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคตะวันออกและภาคใต้ทั้งภาคภาพที่3ช่วงเวลา 16 ถึง 18 นาฬิกาเน้นภาคเหนือภาคอีสานตอนล่างภาคกลางรวมทั้งกรุงเทพและปริมณฑลภาคใต้ตอนบนและตอนล่างภาพที่4ช่วงเวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปเน้นภาคเหนือตอนล่างด้านตะวันออกภาคกลางตอนบนโดยการเคลื่อนตัวของกลุ่มฝนจะเคลื่อนจากทิศตะวันตกเฉียงใต้ไปทิศตะวันออกเฉียงเหนือซึ่งจะทำให้บางพื้นที่เจอฝนตกไปแล้วตกซ้ำได้อีกผลคือยิ่งเพิ่มฝนสะสมในพื้นที่เพิ่มอีก